ผมใช่ไหม ทุกคนยิ้มนี่คือใครนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่งานเสวนาจากนวนิยายสู่ซีรีส์ใครคือองชองเตนะครับตอนนี้นักแสดงทยอยมากันแล้วนะครับก็ก่อนอื่นแนะนำตัวนะครับผมชื่อนายพินต้านะครับเป็นผู้เขียนนวนิยายเรื่องนี้นะครับก็ใครนะฮะสนใจนะครับเรื่องนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอเรียนเชิญนักแสดงใครองชองเตทั้ง6คนเลยดีกว่านะครับน้องบุ๊กน้องฟอสน้องฟุกน้องอู๋แล้วก็น้องบูมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับกินหน่อยสวัสดีครับครับก็เป็นงานเสวนาที่เวทีแน่นที่สุดนะครับของงานนี้นะฮะ7 คนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะฮะอย่างแรกเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับสำหรับเวทีที่คนเยอะขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวขอไล่เรียงคนไปเลยครับว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็แสดงเป็นใครในเรื่องนี้นะครับเริ่มจากน้องคนแรกเลยครับน้องบุ๊คครับสวัสดีครับผมบุ๊กกสิเดชครับผมในเรื่องรับบทเป็นทิวครับทิวนะครับทิวครับสวัสดีครับฟอนนะครับจิรัชพงศ์ครับในเรื่องรับบทเป็นอักครับผมครับสวัสดีครับฟุกกวินนะครับในเรื่องรับบทเป็นสายฟ้าครับแล้วก็เป็นองชองเตของเรื่องนี้ครับเดี๋ยวใช่เหรอทำไมมากนะครับฮัลโหลเดี๋ยวกันทำไมคุณรีบอ่ะก็ต้องขอดิ้วใหม่ตัวเองหน่อยนะครับสวัสดีครับชื่ออู๋นะครับธนบูรณ์ครับเป็นภูผาครับก็เป็นองชองเตของเรื่องนี้เหมือนกันครับสวัสดีครับบูมนะครับพระราธรจันทวรการนะครับรับบทเป็นวายโยครับตื่นเต้นสวัสดีครับผมฟุกภูสิทธิ์นะครับรับบทเป็นนาทีครับไม่ต้องเถียงกันผมคือองชองเตครับโอ้ยนะครับองชองเตไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับองชองเตทุกคนเลยนะครับหลายคนเริ่มงงเลยนะครับว่าเฮ้ยแล้วใครคือองชองเตนะครับหลายคนบอกว่าใครตั้งชื่อนิยายเรื่องนี้นะครับแค่ออกเสียงก็ยากแล้วนะครับแล้วเรื่องมันเป็นมายังไงนะครับวันนี้ถ้าให้นักเขียนมาเล่ามันก็จะน่าเบื่อนะครับเพราะว่าคงจะเคยอ่านนิยายกันแล้วนะครับวันนี้เลยอยากฟังนักแสดงนะครับที่รับบทหลักในเรื่องนี้ก็คือตัวทิวนะครับที่เป็นต้นเรื่องของทุกอย่างในเรื่องนี้นะครับดังนั้นอยากฟังเรื่องย่อสั้นๆของซีรีส์ใครคือองชองเตหน่อยซึ่งเป็นซีรีส์ที่อยู่ในโครงการ GMMTV 2021นะครับแล้วก็มีกำหนดการที่จะได้ออนแอร์ในปีหน้านะครับยังไงอยากให้น้องบุ๊กช่วยเล่าที่มาที่ไปเรื่องย่อของใครคือองชองเตให้ฟังหน่อยครับได้ครับผมก็องชองเตอะครับผมเริ่มจากทิวครับทิวเนี่ยเป็นเด็กที่เพิ่งจบมาจากฝรั่งเศสครับผมแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างครับผมต้องทำให้ทิวเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยครับแล้วก็ทิวเนี่ยก็มีเพื่อนคนเดียวซึ่งก็คืออักแล้วก็ตัวทิวเนี่ยก็รู้สึกเหงาแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับก็ไปหยิบหนังสือมาจากห้องสมุดแล้วก็มานั่งเขียนพึมพำบ่นว่าเหงาจังแล้วก็เอาไปคืนพอเอาไปคืนปุ๊บก็ยืมกลับมาใหม่กลายเป็นว่ามีคนมาเขียนกลับแล้วก็คุยกันไปคุยกันมากับคนในหนังสือซึ่งให้นามปากกาว่าองชองเตครับกลายเป็นว่าทิวเนี่ยตกหลุมรักนามปากกาที่ชื่อว่าองชองเตครับผมก็ทิวก็เลยประกาศตามหาว่าองชองเตเนี่ยคือใครกลายเป็นว่าก็มี4คนเนี้ยออกมาทิวก็เลยต้องตามหาว่าไอ้4ตัวเนี้ยใครคือองชองเตตัวจริงใช่ครับผมตัวนะครับใช้ลักษณะนามเป็นตัวใช้ตัวครับผมก็คือใครของชองเตก็คือตามชื่อซีรีส์เลยนะครับก็หาให้เจอว่าใครคือองชองเตแค่นั้นเองนะครับนะครับซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นทั้งวายด้วยนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นอายของสืบสวนสอบสวนหน่อยๆนะครับเพราะว่าหลายคนก็คงสงสัยแหละนะครับว่าโหนักแสดงเยอะมากนะครับตัวละครหลักพูดแน่บนเวทีเป็นตัวละครหลักทุกตัวนะครับมีเวลามีแอร์ไทม์แน่นอนนะครับแหมน้องจะได้แสดงความสามารถกันเต็มที่นะครับฟังจากเรื่องย่อไปแล้วนะครับหลายคนก็น่าจะเห็นทีเซอร์กันในช่วงประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่งาน GMMTV 2021นะครับก็ในเชิงของคนดูเนี่ยเราเห็นรีแอคชั่นเยอะแล้วนะครับ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในวันแรกที่ออกด้วยนะครับแหมน่าสนใจมากนะครับอยากฟังในมุมมองนักแสดงบ้างขออนุญาตถามน้องฟอสแล้วกันครับว่าหลังจากปล่อยทีเซอร์มาแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่รีแอคกลับมาจากคนดูว่าเฮ้ยชอบไม่ชอบยังไงแล้วเราในฐานะนักแสดงรู้สึกยังไงบ้างกับผลตอบรับที่ได้มาในครั้งนี้ครับ ก็ตื่นเต้นครับพอทีเซอร์ออกไปแล้วเนี่ยคือก็มีคนเนี่ย follow เข้ามาแบบเยอะมากแบบเยอะจริง ๆ แบบถ้าเอาของทุกคนรวมกันเนี่ยน่าจะเกินแสนเหมือนกันนะใช่แล้วก็แบบโหก็อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องช่วยเราลุ้นด้วยนะ ช่วยกันตามหาด้วยว่าใครเนี่ยคืออองชองเต อาจจะเป็นพี่นักเขียนก็ได้ใช่ไหมครับแฝงตัวมาหรือเปล่า แฝงตัวมานะครับ ดีใจมากๆเลยไปโผล่ในเรื่องนะตอนจบเป็นหน้านี้ก็ทุกคนปิดทีวีหนีนะครับหามากนะครับอ่ะต้องถามเรื่องกระแสตอบรับอีกข้อหนึ่งนะครับที่กระแสตอบรับข้อนี้ดังมาพอกับนิยายเลย มีคนบอกว่าบุ๊กกับฟอสหน้าเหมือนกันเออ เหมือนไหมครับเหมือนไหม จริงหรือเปล่า พี่ต้าว่าเหมือนไหมครับ เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนอ๋อ เอ้ยเขาบอกคนเป็นเนื้อคู่หน้าเหมือนกันนะเออ นะครับอ่ะบุ๊กกับฟอสเราอยากรู้อันนี้ส่วนตัว เวลามีคนทักว่าหน้าเหมือนกัน ความรู้สึกในใจเรารู้สึกยังไงครับ รู้สึกกูไม่เห็นเหมือนเลย ใช่ใช่ใช่ครับ รู้สึก ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเหรอ เหมือน แต่ เนาะ ว่า เหมือนเนาะ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าถ้าเจอกันเนี่ยถ้าแบบผมเอาผมลงบุ๊กเอาผมลงเนี่ย อ่า ทรงผมมันทรงเดียวกัน อ่า แล้วถ้าบุ๊กอ่ะไม่ใส่แว่นเนี่ยคือแยกหน้ากันไม่ออก เออ ใช่ อ่ะไหนบอกไม่เหมือนไง ไม่ อันนี้ไม่เหมือนแล้วนะ แต่ตัวเรารู้สึกว่าไม่เหมือน บุ๊กบอก รู้สึกว่า บุ๊กคิดว่าไม่เหมือน ใช่ โอเคนะครับงั้นหลายคนเนอะที่ยังไม่เคยอ่านนวนิยายมาก่อน จะเริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยแล้วทั้ง 6 คนเนี้ยเริ่มเก็ตคร่าวๆแล้วใช่ไหมว่าทิวกับอักนะอันนี่คือทิวนะครับบุ๊กเป็นทิวแล้วฟอสเป็นอักนะครับสองคนเนี้ยพอเก็ตคร่าวๆแล้วว่าคนหนึงมาหาอองชองเตนะครับอีกคนหนึงมาเป็นเพื่อนที่ช่วยตามหาอองชองเตนะครับคราวนี้เลยอยากจะให้ทั้ง 4 คนแนะนำตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นนักแสดงในเรื่องแล้วว่าเล่นเป็นใครในเรื่องแล้วคนที่เราเล่นอ่ะมีบุคลิกเป็นยังไงเหมือนหรือต่างกับตัวเองยังไงนะครับสามารถเสริมได้เลยครับเดี๋ยวไล่จากบุ๊กไปเลยก็ได้ครับ ได้ครับผมก็ตัวทิวอะครับผมก็เป็นเด็กแบบเออจะเป็นเด็กเรียบร้อยนิดนึงในช่วงแรกอะครับผมแล้วก็เป็นเด็กที่จะเป็นเหมือนคนที่เหมือนอยู่ในฝรั่งเศสอะครับก็จะเป็นคนแบบโรแมนติกนิดนึงด้วยครอบครัวด้วยฐานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนที่เห็นค่าของความรักมากๆอะครับผมก็จะเป็นเหมือนอยู่ในโลกแห่งความรักแล้วก็มีความเพ้อฝันนิดนึงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ตัวทิวเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดครับผมใช่แล้วก็จะทันทุกคน4 คนนี้ที่เข้ามาจีบทิวใช่ครับ อันนี้ถามหน่อยอะเห็นบอกในเรื่องเนี่ยเป็นคนเพ้อฝันใช่ไหม อ่าฮะ แล้วในชีวิตจริงนี่ฝันถึงอักบ้างไหม ฝันถึงแฟนเก่าอะ อ้าว โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อผมแล้วเหรอครับ ก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอักครับในเรื่องเนี่ยอักเนี่ยจะเป็นคนที่คือถ้าอยู่กับในกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กธรรมดาเลยคือโดนกลืนหายไปเลย แต่ว่าอักเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออักเนี่ยเขาจะเป็นสายซัพพอร์ตเขาจะช่วยทิวเนี่ยตามหาอองชองเตแบบสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเลย จนแบบน่าจะแบบทุ่มเทกับอักที่สุดแล้วทุ่มเทกับทิวที่สุดแล้ว ทิว ให้ช่วยหา อ่าฮะ ประมาณนั้นครับแล้วก็ในส่วนของอักเนี่ยผมว่าก็มีส่วนที่นิสัยคล้ายผมอยู่เหมือนกัน คุณ ก็คือเป็นคนกวนๆชอบกวนอะไรอย่างเงี้ยเนอะบุ๊กเนอะ อืม ผมกวนคุณบ่อยไหม เรียก สวัสดีครับ ก็ในบทก็จะรับบทเป็นสายฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นแบบเป็นหนุ่มนักดนตรีในมอครับ จะเป็นแบบคนที่ค่อนข้างจะเหมือนมีคนติดตามเยอะครับ แบบไปไหนในมอก็จะมีคนตามมาดูแบบคอยดูเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความคล้ายแล้วก็ความต่างกับตัวผมมากครับ ส่วนที่คล้ายก็คือเขาเป็นคนแบบคนรักดนตรีอะครับ เป็นคนรักดนตรีชอบเล่นดนตรี ชอบแต่งเพลง แล้วก็จะเป็นคนที่พูดน้อยนะครับ แต่ว่าจูบหนักนะครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับทิว ลายนะเนี่ยเราอะ ครับผมส่วนที่ต่างกันก็คือในเรื่องเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ชอบไปจีบคนนู้นจีบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็จะไม่เหมือนผมนะครับในชีวิตจริงนะครับทิว ในชีวิตจริงคือไม่ได้เจ้า เรีย ชู้ บร้อยเรียบร้อย ไม่ได้เจ้าชู้ครับ คิดดี ก็เลยอาจจะต้องมีมาเวิร์กช็อปอะไรกันหน่อยนะครับ ครับอู๋ครับอ่า ๆ ครับผมในเรื่องนะครับก็จะรับบทเป็นภูผานะครับ ตัวของภูผาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่ของทิวนะครับ ก็จะเป็นนักเรียนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับนะก็จะเรียนเก่งในเรื่องนะครับ ก็กับความต่างกับความเหมือน
ตัวเองกับตัวละครเนี่ยก็จะมีเรื่องครอบครัวครับเพราะว่าด้วยส่วนตัวด้วยก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวมากครับ ครับ แล้วก็ของตัวละครภูผาเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักแม่มากเหมือนกันครับผม อ่า ซึ่งก็จะเหมือนกันตรงนี้ครับส่วนเรื่องความต่างก็จะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในมหาลัยครับตัวภูผาเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่นิ่งๆไปไหนก็ดูสมาร์ตตลอดเวลาครับส่วนตัวเองก็เป็นคนที่แบบ alert แล้วก็กวนๆนิดนึงครับ ครับ แต่ก็รักน้องทิวนะครับ แล้วหยอด โอ้ยนะครับ หลายคนแบบ เก็บแต้มไว้ก่อนนะ คอมเมนต์ว่าแหมทิวนี่สวยจริงเลยนะ มีแต่คนจีบนะฮะต่อเยลลี่บูมครับเยลลี่บูมเอ้ยเราอะวันแรกปล่อยไปอะเราเจอแฮชแท็กเราแบบ โอ้โห ต้องไปนั่งเสิร์ชหาว่าเยลลี่บูมนี้เขาคือใครนะทำไมต้องเป็นเยลลี่นะ เดี๋ยวเอาให้เยลลี่บูมเล่าก่อนว่าเยลลี่บูมเป็นใคร เดี๋ยวเรื่องเยลลี่บูมเราค่อยมาเคลียร์กันฮัลโหลได้ยินไหมครับ ก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นวายโยนะครับวายโยก็จะเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยเลยนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยก็บุคลิกก็คือจะเป็นคนที่มีความพยายามนะครับแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนที่ต้องการเขาเรียกว่าไงอะครับต้องการให้คนรอบข้างเหมือนแบบว่า เอาเป็นว่าต้องการให้คนรอบข้างรักเราอะไรเงี้ยครับยอมรับในตัวเราใช่ครับ แล้วก็แต่นิสัยลึกๆก็คือเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนครับ แล้วก็พูดจาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต่างกับตัวบูมที่พูดจาไพเราะ โอ้ยปูมานานมากเพื่อประโยคนี้นั่นเองครับบูมตัวจริงเป็นคนใจเย็นใช่ไหมครับคน ใช่ครับ นิสัย ใจเย็ ดี นมากนิสัยดีครับผม โอเคครับ สุดท้ายครับ พี่ฟุกพี่เวของเราครับพี่เว ผมตามกรีดพี่เวมาก่อนหน้านี้นะฮะ ครับ ได้มากรีดต่อในเรื่องนี้ครับเป็นไงครับเรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ เมื่อกี้พูดถึงพี่เวก็คิดถึง The Shipper เลยนะครับอันนี้เพิ่งจบไป เอ้ย คิดถึง ต้องกลับไปดูนะต้องกลับไปดูอีกรอบนะ อุ้ยต้องกลับไปดูครับอีกรอบหนึ่ง อย่างในเรื่องนี้ผมจะรับบทเป็นนาทีครับ ครับ เป็นผู้ชายแบบสายติดแบบเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูง แล้วก็เขาจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ยแต่เรายังไม่บอกว่าคือใคร ซึ่งก็จะมีความคล้ายกับผมตรงที่แบบบางทีผมก็ชอบอยู่คนเดียวบ้าง มีโรคส่วนตัวของตัวเองบ้าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีเหมือนกันระหว่างผมกับนาทีคือรักคนยาก แต่รักแล้วรักเลยครับ รักแล้วได้รักใครบ้างหรือยังครับช่วงนี้ รักทิวครับ เอ้ยทิวเปื่อยแล้วตอนนี้โดนแบบแทะโลมนะโดนแทะโลมในเมื่อกี้เราไปแตะพี่เวแล้วขอคือพี่เวในเรื่องจะดูแบบคูลๆแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเหมือนรุ่นพี่ในโรงเรียนแบบเท่ๆใช่ไหมอันนิดนึงนะครับแต่คราวนี้นัททีจะดูนิ่งๆนะในฐานะคนแสดงครับตัวของพี่เวนัททีเองแล้วก็ตัวฟุกเองเนี่ยมีความเหมือนแล้วก็แตกต่างยังไงบ้างแล้วขอถามเลยไปอีกนิดนึงว่าเฮ้ยในการแสดงอ่ะเราชอบเล่นบทแบบไหนมากกว่าเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออย่างพี่เวเนี่ยก็จะเป็นคาแรคเตอร์แบบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลหน่อย คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่ารักเพื่อนมากไม่ว่าเพื่อนจะทำผิดอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตเขาเต็มที่กับเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนครับอะไรเงี้ยส่วนนาทีก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ ประมาณว่าเวลาเจอใครที่ชอบก็ไม่กล้าเข้าหาเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากลัวเจ็บกลัวอกหักอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าถามว่าพี่เวกับนาทีเนี่ยอะไรตรงกับผมมากกว่า ผมก็รู้สึกว่ามันมีความตรงกับผมคนละยุคคนละสมัยอย่างเช่นของพี่เวเนี่ยมันจะตรงกับผมในเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมจะเป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นอย่างนั้นเลย ใช่คล้ายๆอย่างนั้น แต่ว่าพอมาเป็นนาทีเนี่ยก็เหมือนเราตอนโตที่โตขึ้น ก็รู้สึกว่าอะไรยอมได้ก็ยอมไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันของพี่เวนาทีแล้วก็ผมก็คือแบบรักเดียวครับ ยังยืนยันเรื่องความรักอยู่ แหมมองมาแถวนี้บ่อยนะฮะมีคนสบตากันเยอะนะฮะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนเก็บคะแนนนะครับนะฮะไหนขอกลับมาที่อีกคนนึงนะครับเมื่อกี้คุยกับพี่เวไปแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาคุยกับหมอกนิดนึงนะฮะครับขอไมค์ให้หมอกนิดนึงนะฮะก็เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยสายฟ้าเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเทพเจ้าด้านดนตรีเลยนะครับเล่นดนตรีเก่งมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวตามฟุกอยู่แล้วด้วยจะรู้ว่าฟุกร้องเพลงเพราะอยู่แล้วเล่นดนตรีเก่งอยู่แล้วนะครับอยากรู้ว่าในฐานะนักแสดงเนี่ยนะครับเราได้มาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเรารู้สึกชอบไหมที่จะได้น่าจะต้องได้เล่นดนตรีอยู่แล้วในเรื่องนี้ชอบไหมสนุกไหมหรือว่าในเชิงการแสดงเรารู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับบทที่ต้องมีการเล่นดนตรีในเรื่องด้วยแล้วมีตรงไหนพอจะกระซิบได้บ้างไหมว่าแล้วในเรื่องเราจะได้โชว์อะไรบ้างจะโชว์ของอะไรบ้างในเรื่องนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเล่นแบบเป็นนักดนตรีเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวก็อย่างที่บอกเป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้วครับชอบในเรื่องก่อนๆก็อาจจะเคยเห็นแบบมีร้องเพลงบ้างมีเล่นกีตาร์บ้างครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ร่วมกับเขาก็อยากจะให้เล่นเปียโนด้วยครับผมตอนนี้ก็ต้องไปฝึกเล่นเปียโนอยู่ครับ
เปียโนนี่คือเล่นเป็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงเอ่ย พอมีพื้นฐานบ้างครับ พอมี แต่ว่ พื้นฐาน ช่วงนี้ก็แบบพยายามซื้อมาฝึกไว้ที่บ้านนะครับก็พยายาม ซื้อเป็นโนแบบอันละแบบตัวละ100-200นะซื้อเป็นโนมาฝึกที่บ้านสักตัวหนึ่ง คีย์บอร์ดมาฝึก อ๋อเป็นคีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดแต่กีตาร์นี่ก็เล่นเป็นอยู่แล้วก็เล่นกีตาร์อยู่แล้วนะครับโอเค แล้วปกติตอนแล้วตัวของกวินเองมีความเป็นสายฟ้าไหมเราเล่นดนตรีสไตล์ไหนครับมีเล่นดนตรีแบบโชว์สาวให้สาวกรี๊ดไหมหรือชอบเล่นแบบเล่นคนเดียวเงียบๆหรือเราเล่นดนตรีได้มูดแบบไหนส่วนใหญ่ ก็ถ้าเป็นสายฟ้าเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบเวลาเล่นก็จะมีคนไปตามดูเยอะๆใช่ไหมครับก็จะแบบอาจจะเป็นคนเล่นแบบโชว์คนอื่น แต่ว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยก็เวลาเล่นก็อาจจะแบบเล่นเงียบๆอะครับเล่นแบบให้ใครบางคนดูเล่นแบบไม่ค่อยให้แบบคนดูเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็อาจจะชอบเล่นให้ทิวดูอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเล่นให้ทิวฟัง โอ้ย คุณนี่คือหย่อนไม่พักเลยนะครับ นี่เราสปอยเลยอย่างว่า เหนื่อยแล้ว ตรงเนี้ยทำเลดีมากเลยอะพอทุกคนจะสบตาทิวแล้วเหมือนเราจะสบตาด้วย เราเหมือนได้ของแถมตลอดเลยนะครับขอบคุณกวินมากนะครับขอแอบถามภูผาหน่อยนะครับภูผานะครับก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกอย่างเป็นทางการที่ได้ร่วมงานกับ GMMTV นะครับอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับหมายว่ากับงานชิ้นนี้แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างตอนได้อ่านบทภูผารู้สึกว่าบทแบบเนี้ยยากไหมครับจริงๆนะถ้าใครอ่านนวนิยายเรื่องนี้นะครับจะรู้ว่าทุกตัวละครมันมีความลึกและความตื้นในตัวเองเนอะดังนั้นแบบว่าเราไม่ตอบแบบสปอยนะแต่ตอบแบบเท่าที่ตอบได้ว่าเฮ้ยตอนที่เรารู้ว่าเราต้องเล่นเป็นตัวละครเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็คิดว่ามันยากง่ายหรือว่ามันใกล้เคียงกับตัวเราบ้างไหมนะครับ ครับผมก็เอาตั้งแต่เข้ามาเซ็นกับ GMM ตั้งแต่ตอนแรกก่อนเลยแล้วกันครับว่าเพราะว่าเคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่มัธยมแล้ว แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำตามความฝันนั้น แต่ว่ามาปีเนี้ยเราได้มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับทาง GMM แล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่นเรื่องใครคือองชองเตครับแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่ได้ทำตามความฝัน แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ ส่วนเรื่องของตัวละครภูผาเนี่ยภูผาเขาจะมีความลึกของตัวละครเข้าไปอีกครับไม่ใช่แค่เรื่องที่มหาลัยแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้านด้วย แต่ว่าอันนี้ขอไม่สปอยเยอะนะฮะก็เพราะว่าภูผาเนี่ยเขาโตมาในครอบครัวอีกแบบ แล้วเขาต้องมาเจอกับสังคมอีกแบบหนึ่งแล้วมันทำให้การวางตัวหรือว่าการทำอะไรต่างๆ ในมหาลัยของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปครับผมมันก็เลยจะยากง่ายตรงนี้นิดนึงครับที่เราจะต้องเข้าใจภูมิหลังของตัวละครภูผาด้วยว่าเป็นยังไงบ้างครับแอบถามนิดนึงบอกว่าอยากเป็นนักแสดงมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับหมายถึงว่าเอ้ยคราวนี้หมายถึงว่าเราได้เคยผมว่าตอนเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยมันจะต้องมีแบบเล่นแบบงานโรงเรียนบ้างแบบเรารู้สึกว่าเคยรู้สึกว่าอยากเล่นแล้วก็ได้ทำอะไรที่มันเป็นอะไรแบบนั้นบ้างไหมรู้สึกว่ามันสนุกหรือเปล่าหรือว่าเคยได้ร่วมกิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นนักแสดงไหมคือแบบผมถามงี้ว่าแบบเราคนนึงสมมติเราอยากเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเราต้องอาจจะต้องเคยทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากเป็นแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยในความเป็นจริงเรามันใกล้เคียงที่เราชอบหรือเปล่าหมายถึงว่าแล้วเราได้ทำอะไรมีจุดเล็กๆน้อยๆในชีวิตไหนไหมที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราอยากเป็นนักแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนมัธยมนะครับได้มีโอกาสได้เล่นหนังสั้นของเพื่อนครับผมก็เลยรู้สึกว่าเล่นทำไปมันก็สนุกดี แต่ว่าพอตอนนั้นเราไม่ได้ทำเยอะครับมันก็ลืมไป แต่ว่าพอเข้ามหาลัยมาช่วงปี1ปี2ปี3เราเรียนละครเวทีครับแล้วเราก็ได้เป็นแอคเตอร์เป็นนักแสดงพอเราแสดงไปปุ๊บเราอยู่บนสเตจเวทีเราเห็นคนที่ดูเราเนี่ยยิ้มแล้วก็หัวเราะไปกับเราเราก็รู้สึกว่าโอเคเราชอบตรงนี้เพราะว่าเราเห็นทุกคนยิ้มไปด้วยกับเราด้วยนี้ครับยิ้มหน่อยไหมฮะยิ้มให้อู๋หน่อยครับ ยิ้มให้หน่อยได้ไหม ลืมไปว่าทุกคนใส่แมสนะ ไม่มีประโยชน์เลยในคำขอดีนะครับกลับมาที่คำถามที่ผมอยากรู้ตั้งแต่วันแรกในการปล่อยทีเซอร์ทำไมต้องเยลลี่บูมครับต้องขอเท้าความก่อน เท้าความเลยครับ เวลาเราเยอะเท้ายาวๆก็ได้ครับ ใช่ต้องขอเท้าความก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดเมื่อตอนล็อกดาวน์โควิดครั้งที่ผ่านมาแล้วบูมก็ไปอยู่อาศัยที่ห้อง ไปอยู่อาศัยทางการมากอันนี้เหมือนสัมภาษณ์งานอยู่ครับไปอยู่อาศัยที่ไหนครับ ใช่ฮะอยู่ที่ห้องเพื่อนครั เอาอยู่ที่ห้องเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่าเราครับผม ครับผมเราต้องหนีข้ามไปก่อนนะฮะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรทำเลย ครับ เราก็เลยลองไลฟ์สดทาง Instagram กับเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำให้มีผู้ติดตามหรือว่าคนเห็นเรามากขึ้นเรื่อยๆอะครับ
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เลยเหมือนอยากรู้ว่าเราชอบอะไรเราก็เลยบอกว่าเราชอบกินเยลลี่แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนก็เลยตั้งให้ว่าเยลลี่บูมครับซึ่งตอนนี้ถ้าได้ยินเขาว่าเยลลี่คือเราก็หันแล้วอะเพราะว่า คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้เรียกชื่อเราก็ได้แต่ถ้าเยลลี่มาคือแบบมันนึกว่าเป็นชื่อตัวเองไปแล้ว ชื่อตัวเองไปแล้ว แล้วเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่แฟนคลับรู้ว่าชอบเยลลี่ได้เยลลี่เยอะไหมฮะ ต้องปรึกษาหมอฟันเลยครับผม น่าจะไม่ได้อะไรอีกเลยนอกจากเยลลี่หรือว่า ใช่ ของกินน่าจะมาในแนวเดียวกันหมดนะ ใช่แต่ก็ขอบคุณนะครับผมที่เอาเยลลี่มาให้ครับผม แต่ยังชอบอยู่ แต่ยังชอบ ยังชอบอยู่นะฮะ แบบใครอยากซื้อให้เยลลี่บูมซื้อได้นะฮะ แต่ซื้อบัตรทำฟันควบคู่มาด้วยนะครับ อ่ะกลับมาที่คนที่ทรงเสน่ห์ที่สุดในเวทีนี้นะคือผมนะคุณเล่น อันนี้เลวแล้วนะอ่ะกลับมาถามบุ๊กนิดนึงครับจำได้ว่าตอนอยู่บนเวที GMM นะเราไปนั่งดูในฐานะนักเขียนเราก็กรี๊ดแตกมากเพราะว่าบุ๊กเล่าให้ฟังว่าบุ๊กกับฟอสเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาล โอ้โห นี่นั่งฟังปุ๊บแล้วก็เพื่อนอนุบาลเราคือใครวะ เราจำไม่ได้แล้วนะครับ คราวนี้เลยอยากรับแหมแต่บนเวทีมันเวลามันน้อยเนี่ยเราไม่ได้ฟังเท่าไหร่ว่าเอ้ยเราบุ๊กกับฟอสนี่เขามีความสนิทความสัมพันธ์ยังไงบ้างเจอกันตอนอนุบาลแล้วหายกันไป กลับมาเจออีกทีตอนซีรีส์เลยหรือว่ารู้จักกันมาตลอดเลยนะอยากให้บุ๊กเล่าให้ฟังหน่อยว่ากับฟอสเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ ก็จริง ๆ แล้วที่จำฟอร์ดได้ เพราะว่าบุ๊กอยู่กับฟอร์ดตั้งแต่อนุบาลจนประถมมัธยมคืออยู่โรงเรียนเดียวกันมาตลอดเลยฮะ อยู่ตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม มัธยมใช่ครั เอา บแค่มาแยกกันตอนมหาลัย มหาลัยนะ ใช่ ครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะอยู่กันคน เจอในรถตู้นี่ยังไงบ้างครับ ถ้าสนิทจริง ๆ ก็น่าจะตอนเวิร์กช็อปจริงๆนะ อ่า เพราะว่าได้คุยกันจริง ๆ เพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยเราก็อยู่คนละห้องเนาะแล้วก็อยู่คนละจีเขาเรียกคนละจีคนละแก๊งนะฮะ คนละกลุ่ม โอเคคนละจีแม่มองอาการเป็นเด็กอินเตอร์ดีนะฮะ ใช่ฮะแล้วเราก็แบบว่าแต่ว่าเราก็แบบเจอหน้ากันเตะบอลกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือเคยหมายถึงว่ารู้จักกันรู้ว่าคนเนี้ยคือใครอยู่ห้องไหนกลุ่มไหน ใช่ แล้วก็เคยคุยกันบ้าง ใช่ นะเคยเล่นกีฬาด้วยกัน ป๊อปปูล่าในโรงเรียน อ๋อพอป๊อปปูล่าเหรอครับ หล่อสุด รอสุดอ๋อ เกินไปครับ ฟอสครับ แล้วตอนนั้นบุ๊กฮอตไหมฮะ น่ารักมากครับ โอ้ยคนลุกอยู่ ทุกคน ใล้ ลอง บุ๊ นึก ใส่แว่นใส่ นึกภาพตามนะ เด็กแบบตัวเล็กๆขาวๆอะ สมัยนั้นผมจะเป็นเด็กเรียนนิดนึง เหมือนโมจิอะน่ารัก โมจิ น่ารัก โม เลย จิหน้าขยี้นะหน้าข ใช่ ยี้ แบบใส่แว่นน่ารักใช่ครับ ฟอสจำเรื่องบุ๊กตอนอนุบาลได้บ้างไหมเมื่อกี้บุ๊กมีแบบจำได้ไหมเหตุการณ์นี้เลยที่เป็นบุ๊กเลยอะไรเงี้ยมีอะไรจำได้บ้างไหมแบบอนุบาล แต่ฟอสจำบุ๊กได้ คือถ้าตอนเด็กก็คือบุ๊กเหมือนโมจิ อ่ะ แต่ว่าพอมัธยมเนี่ยเหมือนแบบมันก็ห่างๆกันไปใช่ไหมครับ ครับ พอมาเจออีกทีมันมีอยู่ตอนหนึ่งตอนนั้นผมมัธยมปลาย แต่ว่าตอนนั้นผมสอบตกวิทยาศาสตร์ ซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรให้ช้อยมาให้แก้ ครับ เขาให้ผมมา3 ชั่วโมงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าฟอสทำผ่านฟอสแก้ได้เลย ไม่ตกแล้วผมก็นั่งทำคือผมเป็นคนหัวช้าแบบผมไม่เก่งไง ผมก็นั่งทำจนแบบมันเหลืออีกประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยคือถ้าทำไม่ทันเนี่ยผมตกแน่ ครับ ผมก็เลยลงมาจากห้องเนี่ยไปที่โรงอาหาร แล้วผมก็กวาดสายตาเลยใครเนี่ยจะช่วยผมได้บ้าง ใครดูฉลาดสุดในเอเคอร์นี้ ผมก็กวาดสายตาเลย จนแบบผมไปสะดุดเด็กคนหนึงนั่งอยู่กับเพื่อนขาวๆทุกคนลองนึกภาพตามนะ ผมมองไปที่ผมมองไปที่เขานะ ผมเห็นออร่าเลยว่าแบบเป็นไฟขาวๆวิ่งออก เรียน มา ครับเด็กเรียนสมัยนั้น ใช่แบบเป็นไฟขาวๆวิ่งออกมาจากตัวเราคิดใจเลย ขนาดนั้นเลย คนนี้แหละที่จะช่วยชีวิตเรา คนนี้แหละ อีก ช่วย คน ชีวิตเรา นะเนี่ย ได้ใช่ครับ ผมก็เดินเข้าไปเลยบอกเฮ้ยบุ๊กช่วยทำวิทยาศาสตร์ช่วยทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ จำไม่ได้ ฟิสิกส์ใช่ไหม ใช่ ฟิสิกส์ ใช่ ป่ะ แต่ว่าบุ๊กก็จำไม่ได้แต่ผมก็จำได้ จำไม่ได้ ผมนี่ไม่ลืมเลย อ่า บุ๊กก็บอกได้เลยฟอสผมนั่งทำประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหม ครับ แต่บุ๊กอะทำ15 นาทีเสร็จผมเอาไปส่งผมผ่านเลย อ๋อ ใช่ คุณครูนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ในอดีตนะฮะฟอร์ดไม่ได้ทำเองนะครับมีคนทำให้นะฮะคุณครูเพิ่งรู้ตัวขึ้นมานะครับมีการปรึกษากันนะครับตอนนั้นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเนี่ยกูเป็นโมจิจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ถามความรู้สึกหน่อยว่า เพราะว่าเห็นบุ๊กบอกว่ารู้อีกทีหนึ่งก็คือแบบต้องมาเล่นกับฟอร์ดแล้ว คือไม่ได้รู้ล่วงหน้านานขนาดนั้น คือไม่ได้แบบ สองวัน 2 วัน ก่อนถ่ายทีเซอร์ครับ ของว่าก่อนถ่ายดีเซอร์ก็ ใช่เปิดประตูเข้ามาปามอ้าว อ้าว ไอฟอร์ด แล้วความรู้สึกนั้นเป็นยังไงบ้างว่าต้องมาเล่นซีรีส์ร่วมกับเพื่อนตัวเองที่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก เอาจริงโล่งใจมากครับโล่งใจคือมันแบบรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายขึ้นมากๆเลย น่าจะ ง่ายขึ้นมากๆเลย โอเค ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวพี่เอาไว้ไปตายบ้างจะได้มีคนช่วยดันนะครับก็
ง่ายเพราะว่าเราคิดว่าถ้าสนิทกันมากขึ้น น่าจะเล่นกันง่ายขึ้น ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ มาก็สนิทกันเลยเนอะหมายถึงว่าปกติเขาต้องมีละลายพฤติกรรมอะไรกันก่อน อืม นี่ก็ง่ายเลย นะ นะ ค ค รั รั บบ ก็ง่ายเลย แต่ว่ามันต้องมีเรียน acting ไหมใช่ไหมต้องมีเรียน acting เรียน ใน การ ฟอส เรียน ลองเล่าตอนไปเรียน acting ด้วยกันหน่อยว่าเอ้ยเป็นไงตอนนั้นเจอเรียน acting นี่คือก่อนถ่ายเทรลเลอร์หรือหลังเทรลเลอร์ครับ หลัง หลังเป็นไงบ้างบรรยากาศการเรียนได้มาเจอกับเพื่อน คนนี้อีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันสักพักใช่ไหมเพราะแยกกันไปเรียนมหาลัยใช่ไหมครับ คือเหมือนตอนแรกก็คือพอมันห่างกันไปอ่ะความรู้สึกมันก็หายไป แต่ว่าเหมือนพอกลับมาเจอกันอ่ะความรู้สึกเก่าๆมันก็กลับมา คือความเป็นเพื่อนมันก็เหมือนแบบมันก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็รู้สึกโล่งใจที่แบบได้เล่นกับบุ๊กด้วยแบบ เราไม่ต้องไปแบบเขินก็กล้าเขินๆอย่างเงี้ยคือแบบ ใช่ เรารู้จักเพื่อนเราอยู่แล้วมันก็ถึงเนื้อถึง ง่าย ตัว อะไรเงี้ย ง่าย ใช่ ครับผม ที่ไปกินข้าวด้วยกันใน IG Story ป่ะ อ๋อร้านโปรด อ๋อเพราะว่าผมมาเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว โฆษณาให้ผมฟังบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก แล้วจริงๆอร่อยไหมครับ ไม่อร่อยครับ ไม่อร่อยเลย อร่อยพูด อ เล่น ร่อยนะครับผมแคปไปแล้วรูปนั้นนะฮะ อร่อย ผมแคปว่าเอ๊ะ ก๋วยเตี๋ยว แบบ ก๋วยเตี๋ยวรัชดา เรานั่ง รัชดา เรานั่งฟินอยู่คนเดียวเพราะว่าตอนนั้นเทเลอร์ยังไม่ออกแต่เราเห็นเลยนะครับว่าเขาไปกินข้าวด้วยกัน ครับผมครับผม มาคราวนี้กลับมาถามสี่คนนี้บ้างดีกว่านะครับสี่คนนี้จริงๆเป็นรุ่นพี่สุดฮอตในมหาวิทยาลัยนะครับจะเก่งคนละอย่างจะมีกีฬาวิชาการนะครับศิลปะแล้วก็ดนตรีนะครับงั้นขอถามคนที่เป็นกีฬาก่อนนะครับคนที่เป็นหนึ่งเดียวในทุกคนที่ได้โชว์หุ่นในเทรลเลอร์นะครับ ข้างใน สักหน่อยเลยสักหน่ เป็น อย ไงบ้างครับ ต้องเตรียมตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้เดาในฐานะคนเขียนต้องมีถอดเสื้ออีก เราได้เตรียมฟิตหุ่นไหมฮะ หรือว่าต้องไปซ้อมเล่นกีฬาไหนเป็นพิเศษที่ต้องโชว์ในเรื่องนี้ไหมครับ ก็โดนสั่งให้ไปเล่นฟิตเนสเลยครับ ใช่เพราะว่าแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ดี เพราะว่าเราจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย ส่วน แฟนคลับก็ส่งเยลลี่ต่อไปนะ เป็นการทำลายแผนการเราไปใน แล้ว ที่ เรา เดียว ก็ กัน ไปฟิตเนสต่อไป ครับ เช่นกันครับ แล้วก็อ่าทุกคนอ่ะในซีรีส์อะครับก็จะได้เห็นบูมในอีกระดับหนึ่งแน่นอนครับ ในเรื่องเล่นฟุตบอล ใช่ครับ ชีวิตจริงชอบเล่นกีฬาอะไรครับ ชีวิตจริง หรือว่า ก็ เล่นฟุตบอลแล้ว เล่นฟุตบอลเหมือนกันครับ ฟุตบอลอยู่ ใช่ แล้วอ๋อ น่าจะเป็นกี ทำ ฬา ไมมีคนตอบว่าไม่เล่นเลย เล่นฟุตบอลครับ เล่นฟุตบอลอยู่แล้ว ใช่แต่ก็ ใช่ไหม ก็ไม่ได้เก่งมากครับยังต้องฝึกเพิ่มเติมฝึกทักษะต่างๆมากขึ้นครับ เพื่อจะให้ผลงานออกมาได้ทำอย่างสุดความสามารถครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามผลการฟิตหุ่นของเยลลี่บูมกันนะครับว่าเดี๋ยวรอดูในเรื่องนะครับเพราะว่าต้องได้เห็นแน่ๆนะฮะเราต้องได้เห็นฉากนี้แน่ๆนะครับขออนุญาตกลับไปถามคุณกวินของผมนะฮะพี่หมอของผมนะฮะพี่หมอนะครับก็ ครับผม ในเรื่องนะมันจะแบบในเทรลเลอร์เราจะมีฉากนิดนึงว่าแบบอื้อหือแบบดูเป็นแบบเจ้าชู้หน่อยดูเจ้าชู้หน่อยแบบ เอ้ย พี่รู้ว่าทิวคิดเหมือนกันกับพี่ คราวนี้อยากถามแบบการเล่นเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยมันง่ายหรือมันยากยังไงแล้ว สมมุติเอาอินเนอร์ตัวเองไปสวมเลยนะ ชีวิตจริงตัวเองแหละเรามีโอกาสจะไปทำแบบนั้นไหมมายืนแบบเอ้ยหน้าใกล้ๆแล้วบอกว่าเฮ้ยรู้นะว่าคิดเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมในอินเนอร์เรามีความเป็นสายฟ้าอยู่บ้างไหมครับ ก็รู้สึกตอนเล่นนี่ก็ไม่ยากเลยครับรู้สึก เราเล่นนะก็ความจริงผมก็รู้สึกว่าแบบคือตัวผมเองเนี่ยไม่ได้แบบเป็นคนแบบจะไปลุกจะไปจีบใครแบบเหมือนในที่เห็นในเรื่องนะครับ ครับ ก็มันก็อาจจะยากนิดนึงครับสำหรับผมนะครับ อันนี้ยิ้ม ยิ้มเหมือนมีอะไรจะพูดนะฮะยิ้มเหมือนมีอะไรจะพูด แล้วสมมติจะจีบสักคนหนึ่งสมมติเราบอกว่าไปลุกอย่างนั้นแบบตรงไปตรงมาดูแบบไม่ถนัดแล้วปกติถนัดแบบไหนครับ ก็ สมมติอยากคนนี้ถูกใจมากเลยสมมติเป็นบุ๊กสมมติชอบบุ๊กมากเลยชีวิตจริงเนี้ยเข้าหายังไง ก็อาจจะเป็นการแบบรอโมเมนต์นะครับไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเริ่มสร้างโมเมนต์เองครับอาจจะแบบเหมือนเป็นคนรอให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะสานต่อจากตรงนั้นนะ รอฝนตกแล้วอยู่กระท่อมพอดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับรอให้มัน โอกาสยากเหมือนกันนะครับ ที่จะแบบ ซึ่งก็ ที่จะได้ อาจจะไม่เกิด ตกรอบ ขึ้น บอกชินรอโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับ งั้นถามนิดนึงว่าหมอกกับสายฟ้าครับเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง เพราะว่าส่วนตัวดูแล้วรู้สึกว่ามันต่างพอสมควร แล้วสำหรับตัวนักแสดงเองรู้สึกว่ามันเหมือนหรือมันต่างยังไงแล้ว เล่นอันไหนเรารู้สึกว่าถนัดมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าหมอกกับสายฟ้าเนี่ยก็จะต่างกันตรงที่หมอกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ใช้อารมณ์นะครับเป็นคนค่อนข้างจะเป็นนักเลงหน่อยเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะแบบที่บ้านอาจจะฐานะไม่ค่อยดี ไม่ได้มีแบบคนมาตามติดตามเหมือนสายฟ้าอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าสายฟ้าเขาก็เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะล่าเริงครับเข้ากับคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่เล่นนักดนตรีด้วยครับ ในเชิงการแสดงออกสีหน้าท่าทางอะไรเงี้ย ใช่ค แบ เป็น บ คนที่ค่อนข้างจะแบบสายฟ้าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแสดงออกทางสายตา สายตา ครับ เจ้าชู้ ครับผม แสดงเป็นเจ้าชู้กับแสดงเป็นนักเลงอันไหนง่ายกว่ากันครับ ผมว่าสำหรับผมว่านักเลงอาจจะง่ายกว่า นักเลงก็จะง่ายกว่า โอ้โหนะครับ แต่ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นนักเลง ไม่เป็นนักเลงไม่เป็นเจ้าชู้ชอบเล่นดนตรีเงียบๆนะครับรอโมเมนต์เกิดขึ้นนะครับ ใช่ครับ รอฝนตกแล้วก็มีกระท่อมปลายนามารอนะครับ กลับมาที่พี่ภูสิทธิ์นะฮะพี่ภูสิทธิ์พี่เวของผมบ้างนะครับ ก็คราวนี้เราอยากฟังเราฟังเรื่องในนิยายไปเยอะแล้วนะครับหรือว่าเรื่องในคาแรคเตอร์แล้วอยากฟังเรื่องนอกคาแรคเตอร์บ้างนะครับว่าเอ้ยวันแรกคือวันที่ถ่ายเทรลเลอร์ก็น่าจะเป็นวันแรกเลยใช่ไหมที่เจอกับทุกคน ก่อนถ่ายเทรลเลอร์วันหนึ่ง วันหนึ่ง มันจะมีการมาอ่านบทอะไรต่างๆ อ่านบท ะรับ คุยกัน อยากทราบบรรยากาศ 2 วันนั้น วันก่อนถ่ายกับวันถ่ายว่าเฮ้ยแต่ละคนเราจะต้องปกติจะต้องมีเราต้องรู้นิดนึงแล้วเฮ้ยเราต้องเล่นกับคนนี้อาจจะต้องไปส่องนิดนึงว่าใครวะอะไรอย่างเงี้ยวันที่เห็นกับตัวจริงที่เจอแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง อยากแบบบรีฟให้ฟังหน่อยว่าแต่ละคนเขามีลักษณะท่าทางยังไงอยู่ในกองถ่ายใครเงียบใครคุยเก่งใครโบ๊ะบะอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ฟุกเล่าให้ฟังนิดนึงครับ คือตอนที่ก่อนที่จะมาถ่ายเทรลเลอร์วันหนึ่งเนี่ยครับคือผมไม่รู้เลยว่าใครเล่นบ้าง หลังจากที่เราเปิดประตูเข้าห้องปุ๊บเชี่ยขอโทษครับ เดี๋ยว อุทาน ไม่นี่คือทั้งงานนี้ได้ยินหมดนะครับ ไม่เป็นไรครับ หลายคนอ่านเรื่องหนังสืออยู่ก็ตกใจนิดนึงไม่เป็นไรครับเซ็นเซอร์ได้เซ็นเซอร์ทันนะฮะ เหมือนตอนนั้นตกใจมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จักใครเลยอ่ะหัวใจมันตุ้มๆต่อมๆคือผมเป็นคนที่แบบเข้าหาคนไม่เก่งแล้วแบบพอไม่รู้จักใครเลยก็แอบรู้สึกว่าเหมือนอึดอัดนิดนึงเพราะว่าไม่รู้จักใครเลยจริงๆแล้วก็ชวนคุยไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่หลังจากที่ได้อ่านบทไปพอวันถัดมาไปถ่ายซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากพวกเขาจะหลอกกันแล้วเนี่ยแบบพวกสัมพันธ์ไมตรียัง อันนี้ขอรวมอยู่ในความหล่อนี้ด้วยได้ไหม รวมได้ครับ รวมได้นะฮะ ใช่ นอกจากหล่อแล้วยังไงต่อครับ คือยังรู้สึกว่าเวลาเข้าบทกับใครเนี่ยเขาดูเปิดใจให้เรามากเลย คือแต่ละคนคือผมว่าซีรีส์ที่ดีมันคือการจะเล่นด้วยกันมันต้องรับส่งกัน แล้วก็รีแอคชั่นกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนก็เหมือนเปิดใจให้เราคือแบบเต็มที่กับที่เราถ่ายทุกวันอะไรเงี้ยทั้งวันวันนั้นเลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ แล้วก็เจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักทุกคน อย่างบุ๊กนี่ก็จะเป็นนิสัยแบบ เป็นคนเรียบร้อยหน่อย แต่ก็จะมีความแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยครับส่วนฟอยก็จะมีความแบบทะเลนนิดๆแต่ก็เป็นสร้างเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มเราได้ อย่างฟุกกับบูมเนี่ยจะคล้ายๆกัน คือชอบต่อเอ็กต้าเล่นคืออย่างฟุกนี่ก็จะเป็นคนเงียบๆแต่ว่าว่างไม่ได้ว่างเราจับกีตาร์ใช่แล้วแบบเอ็กต้าก็อาจจะฟังแล้วว่าเฮ้ยเคลิ้มชอบเลยอะไรอย่าง แล้ว เงี้ย เกิดโมเมนต์โดยไม่ได้ตั้งใจมีคนมานั่งฟัง ใช่ แบบชีวิตจริงของสายฟ้าไปเลยนะครับ อย่างของบูมก็จะเป็นอารมณ์แบบกินข้าวเท่ อ่า เล่นเกมเท่ กินเสร็จควักเยลลี่ขึ้นมากินเป็นกิมมิคนะครับ ใช่เป็นคนเท่ๆอะไรเงี้ยก็จะแบบ เท่ มีหางตาแบบเอ็กต้าจ๋า อยากเป็นเอ็กต้ากองนี้จังเลยรู้สึกคุ้มครับ อย่างอูก็จะเป็นแบบสายเล่นเกมสายพูดมากเหมือนกันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเอ้ยสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับส่วนของผมก็จะเป็นแบบเอ้ยตั้งใจทำกันบ้านนะ สุดยอด อยาก ยอด คนเดียวเลย คืออยากให้มันออกมาดีแบบเฮ้ยตั้งใจนะเฮ้ยอย่าชวนได้ไหมขอตั้งใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แป๊บนึงพี่ขอค้านได้ปะ เดียว แป๊บนึงอันนี้ขอค้านได้ปะเมื่อกี้อยู่ข้างหลังใครชวนเล่นเกม เล่นเกมอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ เครียดช่วงนั้นเครียดตื่นเต้น อ๋อ หาอะไรทำครับ อ๋อเหรออ๋อ รู้สึกเหมือนถามได้ถูกคนมากรู้สึกได้ความจริงที่สุดเลยนะครับวันนี้ ใช่ นะครับงั้นต้องแล้วนะครับก็บรรยากาศก็จะได้เห็นในตอนเทรลเลอร์นะครับแล้วก็เจอกันอีกทีนึงก็บนเวทีเลยปะ ใช่ครับ 2021เลย เจอ ใช่ กัน ไหม ทีก็บนเวทีเลย จริง ๆ วันนั้นมีคนขึ้นเวทีอีก แต่ยังไม่ได้อยู่ในเทรลเลอร์นะครับพอดีจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างมีใครพอจำได้ไหมว่ามีใครขึ้นอีกบ้างในวันนั้น พี่จิมมี่ พี่จิมมี่ ที่เขาเป็น ครับ เป็นหมอ แล้ว จิม ก็ มี่ เจเจใช่ อีก ครับ 2 คน ใช่ใช่ อีกสอง ใช่ คนใช่ไหมครับก็จะมีนักแสดงอื่นเพิ่มอีกนะครับ ต้องเห็นว่าแคสเหล่านี้ทุกคนก็มีเส้นเรื่องของตัวเองประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของพวกเขาทุกคนด้วยนะครับดังนั้นเราน่าจะได้เห็นนักแสดงอื่นๆอีกนะครับ นอกจากนักแสดง6คนนี้ซึ่งเยอะมากนะครับ เวทีจะถล่มแล้วนะฮะแหมนะครับ ก็คราวนี้นะครับกลับมาถึงกระแสหนึ่งนะฮะที่เป็นกระแสที่เยอะมากนะครับเป็นกระแสที่เยอะมาก เพราะว่า
เวลาเราไปดูเทรลเลอร์ก็จะมีคนรีแอคเทรลเลอร์นะครับหรือว่ามีคนให้คำตอบนะมีคนไปเม้นว่าแบบเอ๊ะเดาว่าใครคือองชองเตกันนะครับคำตอบหนึ่งนะที่ไม่ได้อยู่ในช้อยคือช้อยคือ4คนนี้ใช่ไหมครับแต่มีคนหนึ่งแบบทุกคนจะมั่นใจมากว่าอักนะครับหรือฟอสเนี่ยต้องเป็นองชองเตแน่ๆนะครับซึ่งต้องถามอักว่าอักได้อ่านคอมเมนต์พวกนี้บ้างไหมแล้วมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่บอกว่าอักเป็นองชองเตบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าทุกคนได้ดูเทรลเลอร์ก็เอาจริงไม่ต้องคิดแล้วล่ะครับ โอ้ย มั่นใจได้เลยว่าผมเนี่ยนะครับอองชองเต้ ไม่ใช่เพราะว่าผมมากกว่ายองชงเต เฮ้ย ผมเป็นองชองเต้คุณเข้าใจผิด ผมเนี่ยแหละครับองชองเตนะครับ ทำไมครับ ผมเป็นใครวะพี่ ครับถ้าอยากรู้ว่าใครคือองชงเตก็ต้องติดตามนะครับ อ่า คือเรื่องนี้น่าติดตามมาก แต่อักนี่ก็อักก็พูดอย่างนี้ก็เหมือนว่าอักจะมีโอกาสเป็นองชองเตเหมือนกันเหรอใช่ไหม ก็100%นะ ก็100%นะครับก็อย่าเพิ่งตัดความเสี่ยงนะฮะหมายถึงว่าอย่าเพิ่งตัดช้อยอักออกไปจากการเป็นองชองเตแล้วก็นอกจาก 4-5 คนนี้ก็ยังมีตัวละครอื่นๆในเรื่องอีกนะครับระวังว่าเฮ้ยหรือจะเป็นคนอื่นที่เรายังไม่เห็นอีกหรือเปล่านะครับคราวนี้กลับมาถามบุ๊กกับฟอร์ดบ้างนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นเป็นเมนคาแรคเตอร์แล้วก็ร่วมงานกับ GMM อย่างเป็นทางการนะครับอยากรู้ความรู้สึกแรกว่าเฮ้ยตอนที่เรารู้ว่าเราได้เล่นเรื่องนี้เรารู้สึกยังไงบ้างแล้วเราเตรียมตัวกับการเล่นเรื่องใครของชองเตเป็นยังไงบ้างกับงานครั้งนี้ครับเดี๋ยวบุ๊กก่อนก็ได้ครับ จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึกจริง ๆ รู้สึกขอบคุณมากๆครับที่แบบว่าทางผู้ใหญ่ครับผมแล้วก็ทาง GMM ให้โอกาสครับแล้วก็ต้อนรับบุ๊กกับฟอร์ดแบบนักแสดงหน้าใหม่แบบอย่างดีมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ ครับระหว่างนี้เรายังไม่ได้เปิดกล้องกันนะครับ ก็เรียน acting นะอ่านบทอะไรกันทำงานกันเต็มที่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าถ้าสำหรับ GMM เนี่ยจะเป็นนักแสดงใหม่ถึง 4 คนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่า GMM ก็มีเปิดโอกาสให้นักแสดงใหม่ๆ ได้สร้างผลงานค่อนข้างเต็มที่เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกชิ้นหนึ่งเลยของปีหน้านะครับ แล้วฟอร์สเป็นไงบ้างครับรับเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างเป็นพิเศษกับเรื่องนี้ไหมต้องซ้อมเป็นเพื่อนที่ดูธรรมดาหรือว่า บทดูยากไหมนะครับอ่ะฟอร์สเป็นไงบ้างครับ เอาจริงก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากแล้วก็ผมเนี่ยตื่นเต้นจริงตอนแบบโหเราต้องแบบเล่นอย่างนี้เลยเหรอแบบทำบทอย่างนี้เหรอก็มั่นใจได้เลยครับว่าผมเนี่ยจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำแบบเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็รับรองว่าแฟนๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นะครับ ก็เป็นนักแสดงใหม่ที่เราเห็นpotential นะหมายถึงว่าเราวันนั้นดูแค่ตัวอย่างก็กรี๊ดมากนะครับ หลายคนในฮอลล์ก็โหถือว่ากรี๊ดมากนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับกลับมาที่คุณพี่เวของผมนิดนึงนะครับพี่เวนะครับ ๆ ได้ครับมา เรารู้สึกว่าเรื่องนี้นะครับมันมีความเป็นสืบสวนสอบสวนผสมอยู่ด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าในฐานะนักแสดงมันมีความน่าสนใจกว่าไหมกับ The Shipper มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะดูมีความเป็นเส้นรักแล้วก็เส้นดราม่ามากกว่า เรื่องนี้มันจะมีความเป็นสืบสวนสอบสวน เราเห็นบทเราเห็นโครงสร้างของเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าในเชิงความน่าสนใจมันมีความน่าสนใจมากกว่าไหมหรือยังไงอยากให้ช่วยวงเล็บคือขายของเรื่องนี้หน่อยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นวายกึ่งสืบสวนสอบสวนนะอะไรเงี้ยช่วยเล่าตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าแต่ละเรื่องไม่ว่าเป็นThe Shipper หรือว่าใครคือองชองเตก็จะมีแบบโครงเรื่องแล้วก็ความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องคล้ายๆกับคล้ายๆโคนันแต่ไม่มีการฆ่ากันตายใช่ก็จะเป็นอารม พุ ณ์ กอาจจะตายก็ได้นะโดนเอาชงเตะฆ่าครับ ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอยากรู้ไงว่าแบบคนที่เขียนหนังสือถึงทิวเนี่ยคือใครคือซึ่งแน่นอนว่าแต่ละตัวละครก็จะมีมิติของมันเล่าเรื่องของมันไม่ใช่มาลวกๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทิวก็จะพยายามหาว่าใครคือองชองเตกันแน่ซึ่งแต่ละตอนก็จะมีความพีคของแต่ละตอนขึ้นไป แน่นอนว่าใครที่ติดตามก็จะมีทั้งความรู้สึกเปรี้ยวหวานเห็มปุ้ยไม่เคยเล่นเลย เราเล่นเองตกเองขนาดนี้เลยเหรอ มันลำบากขนาดเลยใช่ไหมอ่ะนะครับถือว่าทำงานคุ้มค่ามากนะครับ ให้รางวัลความ ผู้เล่นครับ ครับ ก็จะมีทั้งโมเมนต์น่ารักของอาร์ตทิวหรือว่าทุกคนทุกตัวละครก็จะมีดราม่าด้วยมีแบบแนวสงสัยตั้งคำถามด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเรื่องนี้ก็คงให้ความเขาเรียกว่าให้ข้อคิดเรื่องความรักได้เหมือนกัน หรือว่าเรื่องอื่นก็คงมีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปีหน้านะครับเนื่องจากเห็นบทผมก็ติดตามซีรีส์ด้วยทุกเรื่องนะครับก็ ใช่ ปีหน้าเป็
เป็นวงการวายที่น่าสนใจมากเพราะว่าเราพูดกันมาตลอดว่าเราอยากเห็นวายไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งนะครับ GMM ก็พยายามทำงานให้มันมีขั้นกว่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละเรื่องมันมีเมสเซจหรือว่ามีธีมมีแก่นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นไปนะครับพอดีได้อ่านทุกเรื่องแล้วนะครับก็รู้สึกว่าแต่ละเรื่องก็มีความน่าสนใจในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใครคองชองเตเป็นซีรีส์วายมัธยมธรรมดาหรือเปล่านะครับแต่ก็อยากให้รอดูถึงตอนจบว่าจริงๆแล้วใครคองชองเตพยายามจะบอกอะไรแล้วอองชองเตมันให้เมสเซจสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับหันมาเจอเยลลี่บูมเมื่อกี้ลืมถามเลยนะครับถามเยลลี่บูมนิดนึงคือผมถามทุกคนไปแล้วว่าตัวจริงกับในเรื่องเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับอยากเมื่อกี้จำได้ว่าลืมถามเยลลี่บูมว่าเฮ้ยพี่วายโยเขาเป็นคนแบบคูลๆเท่ๆแล้วก็จะแบบอยากให้มีคนมารักตลอดเวลาอยากป๊อปปูล่าอย่างเงี้ยครับเยลลี่บูมมีความแบบนั้นไหมครับเป็นคนคูลๆเท่ๆวางมาดไหมครับหรือว่าเป็นคนนิสัยเหมือนหรือต่างยังไงบ้างเวลาเข้าบทเราเป็นตัวเองหรือมากหรือน้อยยังไงบ้างครับถ้าถามว่าเท่หรือไม่เท่นี่ต้องถามทุกๆคนดีกว่า ก็ถ้าตัวละครกับบูมจริงๆเลยก็คือมันก็มีสิ่งที่คล้ายกันอยู่ในหลายๆจุดเหมือนกัน เพราะว่าในกว่าบูมจะมาอยู่ตรงนี้ได้บูมก็ต้องใช้ความพยายามของตัวเอง มันก็เหมือนกับตัวละครที่เขามีความพยายามมากๆซึ่งแต่ละตัวละครเขาก็จะมีคาแรคเตอร์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็บูมว่ามันแต่ละตัวละครมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกครับมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจตัวละครมากขนาดไหนเพราะว่าต่อให้คนหนึ่งเขาจะทำไม่ดีอะครับเขาก็จะมีเหตุผลของเขาอยู่แล้วจริงๆแล้วอะครับก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่จริงๆเนี่ยทุกตัวละครที่นั่งอยู่บนเวทีนี้นะขอเน้นย้ำว่ามีความลึกซึ้งในตัวละครทุกตัวนะครับเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมีเรื่องราวของตัวเองเยอะมากแล้วก็อยากรอให้ทุกคนเข้าไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้เขามากขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นนวนิยายมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยความจริงแล้วต้องออกตัวไว้ก่อนว่านวนิยายกับซีรีส์มีความต่างกันพอสมควรนะครับอย่างนวนิยายเนี่ยจะเป็นมัธยมปลายนะครับแต่ซีรีส์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่ามีการปรับบทให้เหมาะสมมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเส้นเรื่ององค์ประกอบบางอย่างเนี่ยก็มีการปรับปรุงให้เหมาะสมมากขึ้นเล่าแล้วเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับใครที่อ่านนวนิยายก็จะได้ลักษณะรูปแบบอย่างหนึ่งแล้วก็ใครดูซีรีส์ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับจะได้เป็น2อารมณ์เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับใครอ่านนวนิยายแล้วนะครับถ้ารู้ว่าใครคืออองชองเตนี่คือห้ามบอกกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าสปอยแล้วจะแบบนะครับเดี๋ยวบุ๊กที่เขาตามหาอยู่เขาจะเสียใจมีคนมาบอกก่อนนะครับยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับกลับมาถามอูดีกว่านะครับเมื่อกี้เราได้ยินอูเล่าว่าตอนมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับอูได้เล่นละครเวทีมาแล้วบ้างเรียนด้านนี้มาโดยตรงใช่ไหมครับนะครับเรียนด้านนี้มาโดยตรงนะครับครับผม ดีมากครับเป็นทางออกที่ดีมากครับอยากรู้นิดนึงในฐานะคนนอกไม่รู้เรื่องการแสดงอะไรเลยเล่นละครเวทีกับเล่นซีรีส์เนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างไงอันไหนมันมีความง่ายและยากเหมือนกันแหละแต่ถามว่าอันไหนยากแบบไหนง่ายแบบไหนดีกว่าให้อู๋เล่าให้แบบสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เคยเล่นละครเวทีหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้เรื่องวงการนี้มากนะครับอยากเห็นความเหมือนความต่างนิดนึงครับครับก็สำหรับละครเวทีกับละครเรียกว่าละครหลังกล้องแล้วกันนะครับก็ความเหมือนกับความต่างกันเนี่ยก็จะเอาละครเวทีก่อนแล้วกันครับละครเวทีนี่มันต้องเล่นใหญ่ครับต้องเล่นใหญ่แบบสมมติเราเล่นอยู่บนเวทีสเตจเราก็ต้องมีพลังเยอะๆแบบส่งไปให้ถึงคนข้างหลังอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบถ้าจะพูดกับพี่ฟุกเนี่ยครับเราก็ต้องพูดเสียงดังขึ้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคนที่มาดูเราเนี่ยจะไม่ได้ยินแต่ว่าถ้าเป็นละครในหลังกล้องหรือว่าในทีวีนะครับเราก็จะแค่พูดเหมือนคุยกันปกติเพราะว่ากล้องมันก็จะจับหน้าเราอยู่แล้วซึ่งความต่างกันมันก็จะประมาณนี้ครับส่วนเรื่อง acting หรือว่า inner หรือว่าการใช้สายตาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันครับหมายถึงว่าละครเวทีที่บางทีคนดูไกลกว่าแต่หลังกล้องนี่เขาสูงใกล้ๆแต่การแสดงอินเนอร์ลักษณะท่าทางก็เหมือนกันใช่ครับละครเวทีก็อาจจะต้องเล่นใหญ่ขึ้นนิดนึงออกท่าทางเยอะหน่อยครับแต่หลังกล้องก็มีความก็ต้องรายละเอียดดีเทลเหมือนกันเพราะว่ามันใกล้ใช่ไหมมันเห็นใช่ครับอาจจะต้องเล่นสายตามากขึ้นออกมาจากความรู้สึกมากขึ้นอย่างเช่นความรู้สึกที่มีให้ทีอยู่ตอนนี้นะครับอีกแล้วเก็บแต้มตรงนี้ทำเลดีมากนะครับขอบอกว่าตรงนี้ได้สายตาทุกคนนะครับแล้วอู๋อย่างนี้ถามความชอบส่วนตัวแล้วกันชอบระหว่างละครหลังกล้องกับละครเวทีชอบอันไหนมากกันครับถ้าถามความชอบก็มันก็พอๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆก็ละครหลังกล้องก็สนุกกว่าเหมือนกันครับนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับ
กลับมาถามบุ๊กนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะ ครับผม สมมุติว่าตอนนี้เราสวมอินเนอร์เป็นทิวแล้วนะครับสมมุติว่ามีคน4คนมาชอบเราแบบนี้นะสมมุติว่าเราเป็นทิวเอาเป็นบุ๊กสมมติบุ๊กเป็นทิวไงครับเวลาบุ๊กมีคนเข้ามาในชีวิตนะบุ๊กชอบคนแบบไหนสไตล์ไหนถามอย่างนี้เพื่อที่จะได้ลิงก์หน่อยว่าสมมติว่าอองชองเตมาจีบจริงๆเนี่ยบุ๊กน่าจะชอบคนแบบไหนครับ ถ้าเป็นตัวทิวเหรอฮะ ถ้าเป็นตัวบุ๊กดีกว่าครับทิวไม่รู้ครับ อ๋อ แต่ทิวรู้แล้วแต่งเองไม่เป็นไรเอาบุ๊กดีกว่าอยากรู้บุ๊กครับ ถ้าบุ๊กเหรอ ครับ บุ๊กน่าจะชอบคนที่ทำให้บุ๊กยิ้มได้ครับ เออ น่าจะเป็นคนแบบขี้เล่นด้วยครับ ที่เล่น แบบว่าเล่นขี้ด้วยครับ ไม่ใช่ นะครับ คนไหนหอก็ฟังประโยคนี้ไปด้วยนะครับ น่าจะเป็นคนที่ทำให้ยิ้มได้ครับ แล้วก็แบบสนุกไปกับเราหัวเราะไปกับเราอะไร สนุกไปกับเราหัวเราะไปกับ ใช่ เรา โอเคนะครับได้ไอเดียนะครับว่าใครสมมติว่าอองชองเตจะทำคะแนนกับบุ๊กนะวันนี้นะครับต้องนิดนึงนะครับต้องนิดนึงหมายถึงว่าต้องรู้แล้วว่าต้องเป็นคนขี้เล่นนะครับฟอสครับถามแวะกลับมาฟอสนิดนึงฟอสเรื่องนี้เล่นเป็นอักนะครับจะพูดว่าเล่นเป็นอองชองเตตกใจมากนะครับเล่นเป็นอักนะครับสมมุติว่าเพื่อนเราแหมแบบอยู่ดีๆ มาตามหาอองชองเตแบบนี้นะครับอักในเรื่องเนี่ยดูรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่ได้แบบทำไมต้องเป็นอองชองเตด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไมต้องเป็นอองชองเตด้วยทำไมไม่เลือกไปเลยว่าชอบคนไหนก็เลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวอักเองสมมุติว่าถ้าเป็นอักอย่างเงี้ยนะครับอักรู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบไหนที่เราชอบมากกว่าลักษณะแบบไหนที่ถูกใจอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับสมมุติว่าฟอสสเปคที่ฟอสชอบอะไรอย่างงี้เป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อเอาไปเป็นตัวเลือกให้อักในเรื่องอย่างเงี้ยครับ อ๋อถ้าพื้นฐานแล้วเนี่ยคือผมอะเป็นคนชอบคนเก่ง คนที่แบบว่าเก่งอ่ะแบบทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นแบบสไตล์นั้นมากกว่า คือผมไม่ค่อยมายเรื่องแบบเรื่องรูปลักษณ์เท่าไหร่คือแบบผมชอบคนที่แบบ mindset มากกว่า เก่งฟิสิกส์ด้วยไหมครับต้องเก่งฟิสิกส์ด้วยไหม ต้องเก่งฟิสิกส์ ต้องเก่งฟิสิกส์ด้วยนะครับ เพราะว่าเดินลงไปแล้วก็เจอแสงสว่างอยู่หนึ่งเดียวนะครับนะครับ เก่ง คราวนี้ ชีวะครับอะไรนะเก่งชีวะครับ เก่งชี ชี วะ ชีวะ ไม่ อะไรวะ เราไม่กล้าเล่นต่อเลยนะครับ เพราะว่ามีคนฟังเยอะนะครับ ก็คราวนี้ช่วงสุดท้ายของเวทีนี้แล้วนะครับ อยากให้น้องทุกคนนะช่วยฝากซีรีส์ใครของชองเตหน่อยอยากฟังเสียงของทุกคนเลยนะครับ อยากพูดเลยก็ได้ครับที่เป็นการฝากซีรีส์เรื่องนี้เผื่อคนที่อยู่ทางบ้านนะครับจะได้สนใจหรือมีอะไรอยากจะขายกับเรื่องนี้บ้างนะครับ ฝากผลงานอยากให้ทุกคนได้ฝากผลงานเรื่องนี้กันไล่ไปทีละคนเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจครับผมอาจจะเป็นส่วนเล็กๆของใจฝากซีรีส์อองชองเตปีหน้าด้วยนะครับผมก็มาช่วยทิวหาด้วยนะครับว่าใครคืออองชองเตตัวจริงของทิวนะครับขอบคุณครับ นะครับเล็กๆของใจนะเล็กๆของใจครับฟอสครับขอฝากนิดนึงครับ ก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนนะครับ ฝากอักกบทิวแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนเนี่ยไว้ในอ้อมใจ ชื่ ด้ อ วย สอง นะครับ คนแล้วก็ที่เหลือทั้งหมดนะฮะ ได้ โดยแบบ ด้วยครับ ไม่ต้องไปสนใจมากหรอกสนใจอักกะทิดีกว่า มัดรวมเลยครั มั บ นรวมเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ยังไงรับรองว่าในใครที่อ่านนิยายแล้วเนี่ยก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งในซีรีส์เนี่ยก็จะได้อรรถรสที่มันขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยมันจะมีลึกตื้นหนาบางเนี่ยเยอะขึ้นก็ยังไงก็ขอฝากซีรีส์ใครคืออองชองเตด้วยครับผม นะครับก็นิยายนะครับวงเล็บนะฮะยังมีขายอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้พิเศษสุดนะครับเล่มละ300 บาทนะครับหรือว่าไปซื้อที่บูธก็ได้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะซื้อเป็นอีบุ๊กก็ได้นะครับในแอปพลิเคชันอ่านหนังสือออนไลน์ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับมาครับขอฟังเสียงพี่กวินมั้งครับ ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กใหม่หรือว่าที่แสดงกันมาแล้วนะครับ พวกเราทำเต็มที่แน่นอนครับ แล้วก็ตั้งใจครับตั้งใจทำเรื่องนี้ครับ ใจ ก็ นะครับ ในเรื่องก็จะเห็นอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบอยากให้ทุกคนมาติดตามดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาช่วยลุ้นกันนะครับ ว่าใครคืออองชองเตนะครับฝากด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นกวินนะครับเปลี่ยนบทบาทนะฮะจากหนุ่มเจ้าอารมณ์นะครับมาเป็นหนุ่มขี้เฟลิร์ตนะฮะหนุ่มแบบเจ้าชู้บ้างนะครับเล่นสายตาตลอดทุก3 วินาทีนะครับอูครับขอฟังเสียงอูบ้างครับ ครับผมก็ด้วยซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นกับ GMM นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่เล่นมา ก็ขอฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งคนที่ไม่ได้มาหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องถามมากหรอกครับว่าใครคืออองชองเตว่าผมเองครับผม เคลมหนักมากนะครับก็น้องอูนะครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้เป็นผลงานเต็มตัวเรื่องแรกนะครับสำหรับการเป็นซีรีส์เป็นละครหลังกล้องนะครับเยลลี่บูมครับ ครับผม อยากฟังเสียงเยลลี่บูมมากครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ติดตามความสัมพันธ์ของวายโยกับทิวด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีก 4 คนนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับเราก็มาร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมสนุกกันในซีรีส์เรื่องใครคือองชองเตครับ ครับแล้วก็มารอดูหุ่นนะครับของพี่วายโยในเรื่องนี้นะฮะว่ามีเวลาฟิตเต็มที่แล้วหุ่นพี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่กวิน เห็นเขาเคยบอกผม ไใช่ครับพี่ภูสิทธิ์ ใช่ ครับ เห็นเขาเคยบอกผมว่าในทีเซอร์เห็นหุ่นแบบล่ำแล้ว อ่า แต่พอถ่ายจริงจะเอาสัก6แพ็คเลยครับ อ่า หมายถึงซิกแพคเหรอครับ หมายถึงกล้ามหมายถึงกล้ามเหรอ กล้ามไม่เล่นเหรอเล่นหน่อยเล่นหน่อยตัดเตรียมมา แน่นอนต้องติดตามใช่ อันนี้คือเมื่อกี้ที่เตรียมมาคือปิวแล้วใช่ไหมฮะ ปิวแล้ว ปิวแล้ว ขอโทษ นะ ครั ฮะ บ เล่นแล้วกลับไม่ได้นะครับอ่ะพี่ภูสิทธิ์ของผมนะฮะฝากนิดนึงครับ ก็ฝากกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้พวกเราจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจเวิร์กช็อปแล้วก็ตั้งใจแสดงให้สมกับได้รับเป็นตัวละครในแต่ละคนนั้นๆ ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ใครอยากรู้ตอนจบ ก็สามารถซื้อหนังสือได้นะครับ วันนี้ อ่า ราคาไม่แพงครับ แหมพี่ภูสิทธิ์ใช้ได้ ก็ สิ ขอบ นะ คุณมากครับ ขวัญใจของผมจริงๆนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกันไปเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่านักแสดงหลายคนก็เป็นหน้าใหม่สำหรับ GMM นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้น้องๆนะครับได้มีโอกาสนะครับได้มีกระแสที่ดีก็อย่าลืมช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับTwitter ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงออนแอร์หรือว่าช่วงที่มีอีเวนต์นะครับก็จะด้วยช่วยสนับสนุนน้องๆกันนะครับให้น้องๆเนี่ยสามารถมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในเรื่องต่อๆไปรวมไปถึงเรื่องนี้นะครับเผื่อจะได้โกอินเตอร์นะครับอาจจะได้ดังแล้วก็ได้มีโอกาสได้แสดงมีเวทีอื่นๆ ให้น้องได้แสดงความสามารถมากขึ้นนะครับก็ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกับนักแสดงทุกคนนะครับก็รบกวนน้องๆลุกยืนขึ้นนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับวันนี้ใครที่ถ่ายรูปไว้นะครับสามารถลงนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับWBF นะครับแล้วก็ X อองชองเตได้นะครับรวมรูปไว้ที่แฮชแท็กเดียวนะครับเราจะได้เก็บรูปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอถ่ายรูปรวมเดี๋ยวขออยู่ตรงกลางนะครับใช้สิทธิ์ความเป็นนักเขียนนิดนึงนะฮะขออยู่กลางนิดนึงครับโอ้โหอยู่ตรงนี้แล้วเตี้ยมากนะแล้วรู้สึกปกติเราไม่เคยเตี้ยเลยนะครับขออนุญาตถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรบกวนขอเรียนเชิญน้องๆถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของทางโครงการเวนเทอร์บุ๊กเฟสหน่อยนะครับเดี๋ยวเชิญสตาฟเรียนเชิญน้องๆไปถ่ายรูปแลนด์มาร์คนี่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนน้องๆทุกคนมากนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับสำหรับช่วงกิจกรรมเสวนาจากนิยายสู่ซีรีส์ใครของชงเตนะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับกลับไปปั่นเทรนกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยๆกันนะครับน้องๆจะได้มีงานกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ